ตอกบองบอลหกใบเอาเนี่ยไงนี่มีไถ่เจียมจะมวยนั่งตึกไถ่ปลายไถ่หอมหกไถ่สับเพียรอหกสายชันปีสวยขึ้นหยอกมากคิดอ่ะเปิดตู้เนาะต่างดาวเนาะ